สวัสดีครับอยู่กับเราน้องลักกี้สวัสดีครับเร็วครับสวัสดีสวยก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีสวยสวัสดีใจด้วยครับครับครับไปรอเออครับไปเกิดวิควายซึกเอนะครับนี่ก็สมาชิกใหม่ของครอบครัวพลายน้อยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปเล่นน้ำกันนะครับไปปลูกบรรยากาศตรงนี้ก่อนมากี่มากี่มาวันนี้เราจะพาสมาชิกใหม่ของเรานะครับมาขัดเนื้อขัดตัวหน่อยนะครับก็ชื่อว่ายังไม่มีชื่อนะครับตอนนี้เรียกพลายน้อยนะครับผมลักกี้ไปแย่งหญ้าเขากินนะเดี๋ยววัวก็ชนเลยเดี๋ยวนี้เราจะพามาคือมาขัดเนื้อขัดตัวกันหน่อยนะครับลักกี้ต้อนรับน้องใหม่ยังลูกน้องนะครับลักกี้มีเพื่อนนะครับวันนี้ชื่อว่ายังไม่ทราบชื่อนะครับผมคือเราเพิ่งมาใหม่นะครับนี่พาน้องมาจากเมืองกาญจนบุรีนะครับผมเป็นลูกช้างที่ขาดค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับประมาณ3ปีกว่ากับลักกี้4ปีนี่เหมือนแม่กับลูกเลยนะครับผมตอนนี้ควันปุ๊ดก็ยังเอาอะไรเนาะเอาไอ้เอาคุนะครับมาตักน้ำสาดนะครับให้น้องถูต้นไม้นะครับผมลูกเห็นวัวเห็นวัวเห็นวัวลักกี้อย่าแกล้งน้องนะลูกพร้อมมากเลยครับผมพร้อมมากเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าหลังจากที่เราเอามาวันนี้นะครับกับอีกกี่วันนะครับจะเป็นยังไงเนาะนะครับมาดูความคืบหน้ากันเดี๋ยวตอนนี้ก็เล่นกันแล้วนะครับผมโอ้คนละไซส์เลยครับผมกระดูกเดินได้กับหมูตนเดี๋ยวรอควานปุ๊ดแป๊บนึงนะครับควานปุ๊ดจะไปเอาพลุมากระตักน้ำแล้วก็สาดสาดในที่นี้ก็หมายความว่าให้เขาได้ถูต้นไม้นะครับให้เขาได้ถูต้นไม้เล่นปุ้งลิงปุ้งลิงปุ้งลิงลักกี้แกล้งน้องนะพ่อจะตีหนูเลยนะถ้าแกล้งน้องนะเย้ดูน้องยิ่งผอมอยู่ด้วยรอควานปุ๊ดแป๊บนึงครับมาถูลูกตอนนี้ก็สาดน้ำใส่สาดน้ำใส่เพื่อให้ถูต้นไม้นะครับนี่ถูแล้วก็เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวน้องลักกี้พี่โดโด้นะครับแต่ชื่อยังไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็เป็นช้างของน้องสาวนะครับซื้อมาแล้วก็ให้ผมเป็นคนดูแลนะครับผมนะครับกลับมาอยู่กับน้องโดโด้อยู่กับพี่ลักกี้โดโด้นะผมก็ฝากเนื้อฝากตัวสมาชิกใหม่ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมนี่ครับฝากน้องเล็กอีกตัวเป็นช้างเพศผู้นะครับเป็นช้างเพศผู้อายุ3ปีกว่าครับก็คือว่าน้องนี่ขาดสารอาหารนะครับก็คือไปอยู่ที่ปางช้างนะครับแล้วก็อาหารไม่เพียงพอนะครับพ่อควานก็น้องสาวไปเห็นเลยสงสารนะครับก็เลยอยากจะถ่ายชีวิตมานะครับถ่ายชีวิตมาก็เอามาไว้กับพ่อควานนะครับพ่อควานก็ดูแลนะครับมาอยู่กับน้องลักกี้นะครับนี่นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนเมตตานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาช่วยพวกเราเลี้ยงน้องพลายนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ชื่อเลยนะครับผมเอาลักกี้ถูแล้วถูลักกี้ถูให้น้องดูน้องถูแล้วถูให้น้องแล้วพอดีให้น้องถูปั๊บให้ขี้ใครออกนะครับผมก็จะตัดน้ำสาดเรื่อยๆนะครับนี่มาคนเดียวครับวันนี้ลักกี้โอ้ลังเกน้องลังเกน้องมีเสียงคล้ายๆกับลักกี้นะครับเล็กเดี๋ยวพ่อสาดน้ำอีกลูกถูไปถูมาครับผมตอนนี้พ่อสาดน้ำไปแล้วก็เริ่มคันนะครับถูแล้วจอยมหาพลังของเราลักกี้ของเราก็ตามสไตล์ครับเล่นถูนี่นะครับผมสมาชิกใหม่ของครอบครัวน้องลักกี้พี่โดโด้นะครับแต่ยังไม่รู้จักชื่อนะครับเดี๋ยวค่อยว่ามาดูกันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับผมเราเพิ่งมาถึงวันนี้หมาดๆเลยนะครับแม่ครับผมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นช้างที่พวกเราได้ถ่ายชีวิตมาจากเมืองกาญจนบุรีนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวเรานะครับนี่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเด็กตัวน้อยของเราดีครับถูอยู่ครับเป๊บเป
ลักกี้ครับลักกี้ต้อนรับน้องใหม่ครับนี่อย่าไปทำน้องนะลูกถ้าหนูทำน้องอ่ะหนูจะโดนตีพ่ออย่าตีหนูเลยเข้าใจไหมดูน้องสิน่าสงสารไหมตัวเล็กๆน่าสงสารไหมลูกหนูต้องรักน้องนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมไปเล่นเป็นเพื่อนน้องไปลูกไปนี่นะครับปาลักกี้มาเล่นเป็นเพื่อนพูดดูขันหลังมาเล่นกับฝ่ายน้อยนะครับผมมาเร็วเล่นเร็วก็มาถึงวันนี้ประมาณ7โมงนี่ก็นอนหลับเลยนะครับผมนอนหลับปันดีเลยนอนหลับเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ครับเพิ่งตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ควานไปซื้อกล้วยมาให้นะครับวันนี้แล้วก็ซื้อกล้วยแล้วก็มาไว้ให้นะครับจะได้กินใส่ยาบำรุงนะครับผมนี่เป็นช้างพลายนะครับผมกี่ขาหลังนี่ขาหลังวะก็สไตล์ลักกี้เลยครับผมนี่ทัวร์ลูกทัวร์เขาอะลูกทัวร์เขาอะหนูก็ทัวร์เขาอะก็ยังเป็นน้องใหม่นะครับยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่นะครับยังกลัวพี่ลักกี้อยู่ว่าพี่ลักกี้นี่ก็จะพยายามจะข่มน้องนะครับผมมันก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับเรามาถึงก็จะข่มน้องกันเลยกี้ทูลักกี้ทูทูทูลูกทูทูเร็วทูเร็วทำให้น้องมันดูไปทำให้น้องมันดูว่าทูเป็นยังไงทำให้น้องมันดูว่าการที่ถูต้นไม้เป็นยังไงตอนนี้ลักกี้กำลังโชว์น้องอยู่นะครับลักกี้4ปีนะครับพลายน้อย3ปีนะครับเจ้าพลายน้อยก็ไม่ดูครับว่าอายุมันขนาดไหนนะครับต่างกันปีเดียวแต่รูปร่างเนี่ยโอ้โหต่างกันเยอะเลยนะครับอีกหนึ่งก็เก๋อย่าลังเกน้องนะอยากจะให้พระจัดการอย่างหนักเลยนะถ้าลังเกน้องอะ น้องก็เล่นโคลนตามภาษาไปครับผมก็เพิ่งเดินรถกลางคืนเมื่อวานเดินรถเดินทางมาทั้งคืนค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะครับก็แต่มาถึงก็นอนกลางวันเลยนะครับผมก็เลยพามาเล่นน้ำถูเนื้อตัวให้สะอาดให้แบบว่าให้แบบรับสบายตัวนะครับเดี๋ยวตอนประมาณตอนเย็นจะได้นอนหลับฝันดีนะครับมาเล่นโคลนอะไรก่อนนี่นะครับลักกี้ก็ไม่เหงาแล้วได้เพื่อนแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากนะครับท่านใดที่อยากให้น้องชื่ออะไรก็สามารถคิดแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตอนนี้เรียกชื่อว่าพลายน้อยก่อนนะครับชื่อในตัวรูปพรรณชื่อว่าแมงปอนะครับแมงปอนะส่วนชื่อเล่นนี่นะแต่ก่อนชื่อว่าสังทองนะครับส่วนลักกี้นี่ชื่อจริงลักกี้ชื่อเล่นก็ลักกี้เลยนะครับผมนะครับดูอันนี้เขาชินสนามแล้วครับเกาเกมแล้วรู้จักถูแล้วถูก็ให้แบบให้เผาหายหมดเลยนะครับผมตามภาษาเด็กนะครับส่วนตัวนู้นก็เจ้าตัวเล็กของเราก็เริ่มหัดเล่นดินห้ามถูกำลังเกน้องลักกี้ลักกี้ก็อยากจะเล่นกับน้องนะครับแต่ว่าน้องก็กลัวน้องเป็นครึ่งมาใหม่นะครับก็ยังไม่ชินกับพี่เท่าไหร่นี่นะครับก็
ฝากเตือนฝากตัวน้องใหม่เราไปด้วยนะครับมาอยู่ในครอบครัวน้องลักกี้พิทารุของเราก็ฝากมาแม่ FC ที่พ่อ FC นะครับผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับให้กำลังใจลักกี้ให้กำลังจองน้องน้องด้วยครับฝากไปในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำตัวนะครับยังไม่เป็นทางการนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ